ทอดไก่นะครับทุกคนแอมแงมแอมอะไรวะให้จะเก็บได้ไม่ตั้งแบบนี้เก็บได้กูให้ตังค์1 ล้านเลยจะเก็บได้จ้ะโตตั้งเป็นไหนเอาไป50 บาทเหี้ยพ่วง